เราไม่ได้โกหกอ่ะเราอำพรางไว้ข้างใน เฮ้ยได้เงินมาแล้วเฮ้ยพี่ขายยูเรเนียมแมนให้กับโรงงานไฟฟ้าญี่ปุ่นเฉยเลยเฮ้ยพี่ได้เงินมาแล้วเหรอใช่เราขายไป1,000 ล้านขายยูเรเนียมแมนให้เป็นพลังงานโรงงานไฟฟ้าญี่ปุ่นเฮ้ย